เรื่องราวต่างประเทศนั้นก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเราไปเริ่มต้นกันที่กรณีของสวีเดนนั้นตอนนี้ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับทางด้านนายกรัฐมนตรีอุฟคริสเตอร์สันของสวีเดนเดินทางเยือนสหรัฐพร้อมกับทางด้านแอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเพื่อส่งมอบเอกสารขั้นสุดท้ายให้กับรัฐบาลสหรัฐเมื่อวานนี้ครับ7 มีนาคมซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อที่สวีเดนนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกทั้งหมดในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้และกลายเป็นสมาชิกประเทศที่32อย่างเป็นทางการถือเป็นการปิดฉากความพยายามที่จะเข้าร่วมมายาวนานกว่า2 ปีเนื่องจากถูกคัดค้านจากสมาชิกนาโต้อย่างตุรกีและก็ฮังการีนะครับทั้งนี้บริงเคนได้บอกว่าไม่มีตัวอย่างที่ชัดเจนไปกว่านี้อีกแล้วเกี่ยวกับความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการทางทหารรุกรานยูเครนนี่เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์สำหรับสวีเดนสำหรับพันธมิตรของเราและสำหรับความสัมพันธ์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเหตุผลสิ่งนี้และเหมาะสมและทรงพลังอย่างยิ่งเพราะว่าสวีเดนนั้นส่งเสริมค่านิยมหลักที่เป็นแก่นของนาโต้นั่นคือประชาธิปไตยเสรีภาพและหลักนิติธรรมสวีเดนมีนโยบายไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดมายาวนานกว่า200 ปีและก่อนที่รัสเซียจะเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนชาวสวีเดนไม่ถึง1 ใน 3สนับสนุนให้ประเทศเข้าร่วมนาโต้แต่ประวัติศาสตร์ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากที่เกิดการรุกรานชาวสวีเดน3 ใน 4ได้แสดงความปรารถนาที่จะเข้าร่วมนาโต้อย่างชัดเจนด้านคริสตสันนั้นก็บอกว่าวันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงตอนนี้สวีเดนเป็นสมาชิกนาโต้แล้วเราจะทำทุกตามความคาดหวังจากพันธมิตรความสามัคคีจะเป็นแสงนำทางของสวีเดนในฐานะสมาชิกนาโต้เราจะแบ่งปันภาระความรับผิดชอบและความเสี่ยงกับพันธมิตรอื่นๆซึ่งสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคนั้นไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2แต่รัสเซียกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความมั่นคงของยูโรแอตแลนติกไปแล้วซึ่งในแง่นี้เองทำให้สวีเดนนั้นตัดสินใจเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับนาโต้นะครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านสหรัฐอเมริกากับสวีเดนนั้นเนี่ยก็ได้พูดถึงประเด็นความไม่มั่นคงในภูมิภาคหลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารกับยูเครนครับทีนี้ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็คือเรื่องของการเลือกตั้งคุณผู้ชมการเลือกตั้งปีนี้เนี่ยจะมีการเลือกตั้งผู้นำของรัสเซียด้วยมีการเลือกตั้งผู้นำของสหรัฐอเมริกาด้วยและปรากฏว่าล่าสุดนั้นทั้ง2 ฝ่ายพยายามที่จะโยนกันไปมาว่ามีการแทรกแซงเรื่องของการหาเสียงการเลือกตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าทางด้านรัสเซียมีการเชิญเนี่ยครับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงมอสโกเข้าพบด้วยครับนอกจากนี้การพูดคุยกันประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการหารือกันอย่างตรงไปตรงมานะคะจากการพบปะพูดคุยทางด้านของลินเทรซี่เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกลางรัสเซียมีการพูดถึงว่าณวันนี้เองเนี่ยทางด้านของสหรัฐอเมริกามีการมอบความสนับสนุนทางการเงินให้กับองค์กรอิสระหรือว่า NGO ที่มีแนวทางในการดำเนินการต่อต้านรัสเซียไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นเท็จเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้นำรัสเซียในช่วง 15-17 มีนาคมที่จะถึงนี้รวมไปถึงเรื่องของการปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนด้วยขณะเดียวกันนะคะทางการรัสเซียยังมีการเรียกร้องโดยตรงให้สหรัฐอเมริกายุติการดำเนินการดังกล่าวรวมถึงมีการนิรเทศนักการทูตอเมริกันที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือทางการรัสเซียมีการระบุชื่อหน่วยงานอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าหน่วยงาน NGO ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางการของสหรัฐอเมริกามีอะไรบ้างรวมไปถึงสถาบันอเมริกันเพื่อการศึกษานานาชาติCultural Vistas รวมไปถึงสถาบันศึกษานานาชาติที่เกิดขึ้นด้วยนะคะขณะเดียวกันถ้าเกิดย้อนกลับไปความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดลงไปเรื่อยๆทั้งการปิดสถานกงสุลที่เกิดขึ้นด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยที่เคยออกมาพูดประชดประชันเกี่ยวกับการเลือกตั้งในสหรัฐหลายครั้งโดยมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าอยากจะเห็นโจไบเดนเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาคนต่อไปมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งล่าสุดเนี่ยครับเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาที่ทางฝั่งสหรัฐก็พยายามที่จะกล่าวหานะครับว่าฝั่งรัสเซียนั้นเข้าไปแทรกแซงดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยครับคนทั่วไปมักมีต่อรัสเซียก็คือบอกว่ารัสเซียนั้นเนี่ยมีเจตนาที่จะเข้าไปแทรกแซงเรื่องของการเลือกตั้งดมิตรีเปสคอฟบอกว่าเราไม่เคยแทรกแซงการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาเลยและในครั้งนี้เราก็ไม่มีเจตนาที่จะแทรกแซงเราไม่เคยชี้นำใครว่าควรใช้ชีวิตอย่างไรแต่เราก็ไม่อยากให้ใครมาชี้นำเราเช่นเดียวกันโฆษกรัสเซียผู้นี้ยืนยันว่าความพยายามของต่างชาติที่จะแทรกแซงศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมนี้จะถูกสกัดขัดขวางเช่นกันและรัสเซียไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของโลกตะวันตกเกี่ยวกับการเลือกตั้งซึ่งคาดว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะคว้าชัยชนะอีกครั้งหนึ่งทางด้านโรเบิร์ต มุลเลอร์อัยการพิเศษของสหรัฐระบุในผลการสอบสวนปี 2019 ว่ารัสเซียได้กระทำการแทรกแซงศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2016 อย่างครอบคลุมและก็เป็นระบบ
ขณะที่ประชาคมข่าวกรองอเมริกันก็เชื่อกันว่ารัสเซียใช้อิทธิพลก้าวก่ายศึกเลือกตั้งในปี 2020 เมื่อปี 2021 สำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐได้ออกรายงานซึ่งระบุว่าปูตินมีคำสั่งให้ใช้ปฏิบัติการเชิงอิทธิพลบ่อนทำลายคะแนนนิยมของโจไบเดนและสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นอกจากนี้ยังพยายามทำให้ชาวอเมริกันสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบการเลือกตั้งอีกด้วยปีที่ผ่านมานั้นรัฐบาลสหรัฐก็มีการเผยแพร่ผลการประเมินข่าวกรองที่อ้างว่ารัสเซียใช้สายลับโซเชียลมีเดียและสื่อของรัฐบาลเป็นช่องทางกัดกร่อนความเชื่อมั่นของประชาชนเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ยุติธรรมของกระบวนการเลือกตั้งในชาติประชาธิปไตยทั่วทั้งโลกครับพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะมาถึงนะคะแล้วก็โค้งสุดท้ายในการหาเสียงเลือกตั้งแบบนี้แต่มีการรายงานจากอีลอน มัสก์ค่ะคือเขามีการประกาศไว้ในแพลตฟอร์มของเขาแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นว่าครั้งนี้เขาจะไม่มีการมอบเงินบริจาคเป็นเงินสนับสนุนผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนใดคนหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าจะเป็นโจไบเดนเองก็ตามนะคะคือถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อปี 2022 ก่อนหน้านั้นเองเนี่ยมีการเชิญชวนให้ชาวอเมริกันหลายคนและเลือกสมาชิกสภาคองเกรสจากพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งกลางเทอมขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการพูดด้วยว่าโจไบเดนเองเนี่ยมีการสนับสนุนผู้อพยพย้ายถิ่นมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อลงคะแนนให้กับเดโมแครตแม้ว่าผู้ที่ไม่มีสัญชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งเองก็ตามแต่ว่าอีลอน มัสก์ยังมีการประกาศชัดเจนปรากฏว่าหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนแถลงนอกรอบการประชุมสภาสมัชชาประชาชนแห่งชาติหรือว่า NPC ที่มหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่งนะครับบอกว่ารัฐบาลจีนนั้นคัดค้านอย่างถึงที่สุดต่อการใช้อำนาจบาดใหญ่ในการข่มขู่รังแกขณะเดียวกันนั้นจีนจะดำเนินทุกวิธีทางตามกรอบของกฎหมายเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติตลอดจนผลประโยชน์ด้านการพัฒนาของประเทศเนื่องจากจีนนั้นยังเผชิญกับมาตรการปราบปรามซึ่งยังคงเกิดขึ้นและมาตรการการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวที่ยังขยายขอบเขตออกไปอย่างไม่หยุดยั้งทั้งที่ต่างฝ่ายต่างมีความคืบหน้าบางอย่างในการปรับปรุงความสัมพันธ์นับตั้งแต่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ทางด้านหวังอี้นั้นบอกนะครับว่าหากสหรัฐยังคงพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งแล้วเครดิตของความเป็นมหาอำนาจมันอยู่ตรงไหนและตราบใดที่สหรัฐยังคงต้องการใช้อำนาจเพียงฝ่ายเดียวเพื่อตัดห่วงโซ่ทางคุณค่าของจีนเพื่อกดทับให้จีนนั้นต้องอยู่ในระดับที่ด้อยกว่าเท่านั้นแล้วการแข่งขันที่จะเป็นธรรมและเท่าเทียมมันคืออะไรเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองของไต้หวันซึ่งมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อ 13 มกราคมที่ผ่านมาหวังอี้ก็บอกว่าเป็นเพียงการเลือกตั้งท้องถิ่นและเน้นย้ำว่ารัฐบาลจีนไม่มีทางอนุญาตให้ไต้หวันแยกตัวออกจากแผ่นดินแม่และยืนยันเช่นกันว่าการรวมชาติต้องเป็นไปอย่างสันตินอกจากนี้หวังอี้ก็บอกว่าบรรยากาศในทะเลจีนใต้ตอนนี้เป็นความตึงเครียดจากหนักระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์บอกว่ารัฐบาลจีนนั้นแสดงออกอย่างอดกลั้นในระดับสูงมาโดยตลอดและเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่จะปกป้องตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ